มือหนาและริมฝีปากรุกรานได้อย่างชำนาญการในเมื่อร่างกายของผู้ชายคนหนึ่งถูกยั่วยุได้ถึงขนาดนี้เหตุใดจึงจะทานทนไหวว่าจริงไปลั่วหาญได้ทีก็เร่งเร้าจังหวะการจู่โจมด้วยริมฝีปากไหลโลมเร้าทั้งซอกคอขาวและหน้าอกนิ่มอีกทั้งฝ่ามือแกร่งที่อยู่ไม่สุขคอยเกาะแกะส่วนต่างๆของร่างกายของคนที่อยู่ใต้ร่าง